วันนี้วันอะไรวันนี้มีเรื่องให้หัวเสียแต่เช้าเลยหัวเสียหัวสปินโดเสียหัวไม่ต้องเป็นห่วงครับลูกค้าเรามีบริการเซอร์วิสเซ็นเตอร์ไวมากครับฮะอะไรนะไวมากครับพอจะใช้ทีได้ไหมพี่เรามีบริการเซอร์วิสเซ็นเตอร์ไวมากครับทำไมพี่พูดเร็วจังวะก็เราทำตามคอนเซ็ปต์บริการลูกค้าเร็วทันใจมันจะไวแค่ไหนพี่ไปดูกันลำบากคุยบากไอเหรอพี่ลำบากคุยเลยต้องเป็นกูกล้องนี่แหละน้ำค่ะเสร็จแล้วครับโอ้ไวไปไหมพี่ไปดูข้างล่างกันโอเคครับเซอร์วิสเซ็นเตอร์ที่นี่ของเราซ่อมได้เร็วมากครับโดยเฉพาะที่นี่เป็นที่เดียวในประเทศไทยที่สามารถซ่อมสปริงเกอร์ได้ครับอุ้ยเร็วมากเลยพี่แน่นอนสิครับโอ้ยแบรนด์มันเนี่ยของมันแน่นอยู่แล้วครับโอ้